Once I was 7 years old สวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับไอทางแคสเตอร์ทีวีที่เดิมครับวันนี้เราจะมาแคส GTA V นั่นเองนะฮะจะเป็นการแข่งATV นะฮะรถ ATV นั่นเองเมื่อกี้ The Fat ออกไลน์นิดหน่อยนะลืมปิดแต่นี่เราไม่ได้ใช้โปรอะไรฝีมือล้วนๆนะฮะจังหวะนี้ฮะออกตัวไปแล้วซึ่งรถเรามันกากมากเป็นการแข่งแบบ ATV นะฮะแบบออฟโรดแบบ ATV พาร์ทต่อไปผมจะทำแบบออฟโรดแบบทักนั่นเองแต่รอบนี้ ATV โอเคมาเริ่มตอนนี้เราก็เริ่มไปเรียบร้อยแล้วถึงแม้ตอนนี้เราจะอยู่อันดับ5แล้วครับเราจะขึ้นไปอันดับ1ให้ได้หลับไปแล้ว1ล้าเมื่อกี้ชนไปแล้วเข้าซ้ายคราวนี้จะขึ้นที่ตอนนี้อยู่ที่2แล้วจะขึ้นที่1ละผมกะไว้ว่าเวลาไม่เกิน2นาทีแน่นี่ฮะไหลลงเขาได้ ATV เรียบร้อยที่1จะไปไหนเฮ้ยไม่โอ้โหเสียหลักโอ้ยดิไต่หินนะจังหวะนี้แล้วเบียดเข้าไปแล้วเบียดไปข้างหลังเบียดอีกสักนิดโอ้โหผู้ชมดูเฮ้ยนั่นมันกวางนี่นะตอนนั้นฮะเกือบแล้วโอ้ไม่นะตกรถอีกโอ้โหชนเกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงแต่คุณเชื่อไหมว่าผมจะสามารถขึ้นไปที่1ได้ผมเชื่อใจตัวเองอย่างนั้นแม้ตอนนี้จะตกมาที่6แล้วก็เถอะนะรอแป๊บนึงโอ้โหอุบัติเหตุที่ร้ายแรงทำให้เลือดออกนั่นเองเอาล่ะอีกไม่นานเราจะกลับไปครองที่1แม้ตอนนี้จะอยู่ที่โลก็เถอะคอยดูแล้วฝีมือผมดูไปอีกไม่นานเอาละถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหเอาละเจอที่6แล้วเอาเกิดอุบัติเหตุอีกแล้วเกือบแล้วแต่ครั้งนี้ผมจะไม่เฟลแล้วนะเอาละตรงไปแล้วตรงเลยละอีกนิดเดียวจะขึ้นอันดับ5แล้วอีกไม่นานหรอกไม่เกินโค้งหน้ามั้งเอาละได้จังหวะละเรียบร้อยฮะ5แล้วฮะอันดับ4เรียบร้อยแอมฟันนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงพูดไหมในเกมนะฮะโอเคจังหวะนี้ฮะมันจะแซงเราแล้วเดี๋ยวเราจะเบียดมันให้เคลียร์เลยนี่เมื่อกี้ผมเห็นกวางนะฮะพาร์ทที่แล้วผมกล้าฆ่าขวากวางไว้นะสงสัยพาร์ทนี้กวางมันจะมาเอาคืนผมโดยการมาขวางไม่ให้ผมขับ ATV นั่นเองนะแต่ผมคิดว่ามันขวางไม่ได้หรอกเพราะตอนนี้ผมจะขึ้นที่3แล้วนั่นไงเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำมันจะมาขวางเลยเนี่ยพูดถูกแล้วแนะนำอย่าลากกวางเดี๋ยวมันจะมาขวางเวลาแข่ง ATV นั่นเองผมชอบพูดผิดตลอดเลยขวางกับกวางเดี๋ยวกวางขวางผิดไม่เป็นไรช่างมันเอาละเราจะขึ้นอันดับ1แล้วนะตอนนี้ก็ทำเวลา1นาที42วิผมว่าไม่เกิน2นาทีนะเป้าหมายที่ผมตั้งไว้นั่นไงเส้นชัยในที่สุดผมก็ชนะเพราะเส้นชัยอยู่นั่นไงฮะเห็นไหมเรียบร้อยฮะที่1จะไปไหนด้วยฝีมือนะต่อให้พลาดเราก็สามารถตามทันขึ้นมาได้นั่นเองโอเคฮะไอพวกนั้นก็ตามมาแล้วเฮ้ยมันเป็นอะไรบ้างนะดูดิล้มเลยคนนั้นนะฮะโฟกัสดีๆอันดับ1มาแล้วจังหวะนี้ท้องฟ้าอันแจ่มใสแล้วเราก็ตัดเสื้อทิ้งนิดๆเนื่องจากเพื่อนนั่นเองที่แข่งรถ ATV มาโอเคฮะตอนนี้ก็แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปหาเรื่องไอ้คนที่มันแข่งกับเราแล้วมันเบียดเราจนเราเกิดอุบัติเหตุนั่นเองส่วนกวางปล่อยไปเถอะเพราะว่าผมไปฆ่ามันมาแล้วมันจะจองล้างจองผ่านก็ไม่เป็นไรไอ้คนนี้ครับผมมันใส่มันมากครับมันเบียดผมตกว่างไอ้พี่เบียดผมตกจับอะไรเนี่ยทำได้ไงตายซะโอเคจังหวะนี้ไอ้พวกนั้นก็หนีไปเลยเราไม่เกี่ยวกันนะเธอเราก็ขึ้นรถไปแล้วเราก็จะไปว่ายน้ำเล่นนั่นเองไม่มีอะไรทำนะก็ไปว่ายน้ำเล่นแล้วลาซะหน่อยเอาละนั่นมันอะไรเนี่ยดูหรือเปล่าให้กระต่ายที่ว่าเอาละฮะรถพังซะงั้นยังไม่พังเว้ยดียังไม่พังสำหรับวันนี้นะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก Subscribe นะฮะ ATV เป็นการแข่งออฟโรดแบบ ATV คลิปหน้าจะเป็นแบบออฟโรดแบบทรัคโอเคสำหรับคนที่ชอบฝาก Subscribe ด้วยนะครับ